ตัวล้นเก้าอี้แล้วกวักอะไรหืมกวักเงินนะกวักเงินกวักทองเหรอส้มตัวมันล้นเก้าอี้แล้วเนี่ยนอนสบายใจเลยนะสบายใจเลยใช่ไหมไม่มีใครกวนไม่มีใครกวนเหรอกวักอะไรอ่ะโอ้โหกวักเงินกวักทองอ๋ออ๋อหลับก็ยังกวักอีก